สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้ผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาสำรวจตัวเองอีกสักครั้งครับว่าเรามีความเป็นผู้ใหญ่มากน้อยแค่ไหนเพราะความเป็นผู้ใหญ่นั้นไม่ได้วัดกันที่อายุของคุณแต่มันวัดกันที่ความคิดและวุฒิภาวะของตัวเราเองครับดังนั้นหากคุณอายุยังน้อยแต่พบว่าตัวเองมีความเป็นผู้ใหญ่นั่นไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเลยครับและในทางกลับกันหากคุณมีอายุพอสมควรแล้วแต่ขาดความเป็นผู้ใหญ่ไปบ้างนั่นก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร เพราะเรื่องพวกนี้มันปรับเปลี่ยนและฝึกฝนกันได้ครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปรับชมกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับคุณไม่กลัวการอยู่คนเดียวแน่นอนว่าในช่วงชีวิตวัยรุ่นเราต่างใช้เวลาไปกับกลุ่มเพื่อนไปกับการสังสรรค์ต่างๆนานาซึ่งล้วนแล้วแต่รายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายแต่เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่กิจกรรมเหล่านี้จะลดน้อยลงคุณจะเริ่มมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นได้คิดและไตร่ตรองอะไรด้วยตัวคนเดียวดังนั้นถ้าคุณเข้มแข็งพอที่จะกินข้าวคนเดียวเดินคนเดียวหรือแม้แต่ดูหนังคนเดียวได้ นั่นก็คือสัญญาณของความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณแล้วครับ2ก็คือคุณรู้สึกดีที่ไม่เปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากเกินไปนั่นคือการที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องโพสต์เรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณลงในโซเชียลไปซะทุกเรื่องแล้วก็ไม่ต้องคอยเอาเวลามานั่งอ่านคอมเมนต์ตลอดเวลาคุณมีความสุขได้โดยไม่จำเป็นต้องบอกกล่าวต่อสังคมเสมอไปนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ 3คือคุณไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณแน่นอนว่าคนเราทุกคนคงหนีไม่พ้นการถูกนินทาลับหลังแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเมินเฉยต่อเรื่องเหล่านี้ได้โดยรู้ตัวเองดีว่าคุณไม่ได้ไปทำอะไรผิดหรือไม่ดีต่อใครนี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณอยู่เหนือคำนินทาลับหลังเหล่านั้นซึ่งมันยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตของคุณอีกด้วยเพราะคุณปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นผ่านตัวคุณไปไม่เก็บเอามาใส่ใจนั่นเองครับ อย่างที่4คือคุณให้ความสำคัญกับการเรียนรู้มากกว่าจะลองเสี่ยงเป็นผู้ใหญ่ใจต้องนิ่งครับไม่ใช่กล้าเสี่ยงแบบไม่ลืมหูลืมตาเพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นหรือมีความรู้มากพอที่จะรับมือกับความล้มเหลวได้มากกว่าจะลงสนามหรือทำอะไรเพราะมีแค่ความกล้าเสี่ยงเท่านั้นนี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองครับ อย่างต่อมาก็คือคุณให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองแบบรอบด้านเพื่อสร้างคุณค่าให้ตัวเองมากกว่าจะเอาเวลาไปไล่ตามความสัมพันธ์ที่ไม่มีค่าหรือเอาเวลาไปปาร์ตี้สังสรรค์แล้วก็มันคือสัญญาณหนึ่งของการเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณแล้วล่ะครับ 6ก็คือคุณไม่เครียดกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้หลายสิ่งในโลกนี้ล้วนอยู่เหนือการควบคุมของตัวเราครับเพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนมีธรรมชาติและทิศทางของมันเองอย่างเช่นความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อคุณผลลัพธ์ของสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำหรือแม้กระทั่งสภาพอากาศก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนยากต่อการที่จะควบคุมได้ดังนั้นคุณจึงไม่หวั่นวิตกว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับคุณทั้งยังรับมือกับเรื่องเหล่านั้นได้อย่างสุขุม เพราะคุณเลือกที่จะควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมได้นั่นคือความคิดคำพูดการกระทำหรือแม้แต่อารมณ์ของตัวเองนี่จึงเป็นหนึ่งสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่ในตัวคุณครับ7ก็คือคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเงินมากจนเกินไปผมยังคงย้ำเสมอว่าเงินยังเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกช่วงชีวิตแต่เมื่อคุณก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่คุณจะไม่ได้โฟกัสเฉพาะว่าต้องหาเงินให้ได้มากมายเป็นกอบเป็นกำเพียงอย่างเดียว คุณเข้าใจแล้วว่าความหมายของชีวิตมันมีมากกว่านั้น คุณเลือกที่จะรวยความสุขมากกว่าจะรวยแค่เงินทอง ดังนั้นคุณจึงใช้เงินในการเติมเต็มความสุขของคุณบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนังสือดีๆมาอ่าน หรือการพาตัวเองออกจากโต๊ะทำงานเพื่อออกไปดูโลกกว้างในช่วงสุดสัปดาห์นั่นเองครับ 8ก็คือคุณใช้เงินไปกับสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับคุณนั่นคือคุณจะคิดคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าก่อนที่คุณจะจ่ายเงินเสมอคุณจะไม่เลือกซื้อเพียงเพราะว่ามันเป็นกระแสหรือเพราะความต้องการเพียงชั่วคราวของคุณนั่นเองครับ9ก็คือคุณเข้าใจว่าโลกแห่งความเป็นจริงเกรดไม่ใช่สิ่งที่สำคัญขนาดนั้นเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าในโรงเรียนเราจะได้รับบทเรียนก่อนแล้วค่อยถูกทดสอบแต่ในชีวิตจริงคุณจะถูกทดสอบก่อนแล้วค่อยได้รับบทเรียน เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงมีอะไรให้เรียนรู้มากกว่าแค่เกรดที่อยู่ในใบปริญญาครับ อย่างสุดท้ายก็คือคุณตระหนักแล้วว่าครอบครัวคือสิ่งสำคัญ คุณใช้เวลาและชีวิตของคุณให้กับครอบครัวของตัวเองมากกว่าการใช้เวลาอยู่ร่วมกับเพื่อนหรืองานประจำของคุณ
ดูแลและใส่ใจกับความรู้สึกของคนในครอบครัวคุณให้ดี เพราะอย่าลืมว่าครอบครัวที่คุณสร้างสำคัญกว่าครอบครัวที่สร้างคุณมา ถ้าหากคุณเริ่มมีความคิดแบบนี้แล้วก็มันแสดงออกว่าคุณเริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนกันนะครับสำหรับวันนี้ Born Fans Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ